วัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะมาเปรียบเทียบประแจหกเหลี่ยมระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อดิงกินะครับส่วนตัวนี้เป็นยี่ห้อไอซ์เครินนะครับชุดนี้อยู่ที่165 บาทนะครับส่วนชุดนี้อยู่ที่30 บาทนะครับชุดนี้ซื้อจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับส่วนชุดนี้ผมซื้อจากในร้านอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับตัวนี้มันจะบรรจุภัณฑ์ที่ดีกว่าตัวนี้นะครับตัวเก็บมันก็ดูดีกว่าส่วนตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีสีสันเท่ากับตัวนี้นะครับเรามาดูเทียบกัน2ตัวชัดๆเลยนะครับสีคล้ายกันมากนะครับสี2ตัวนี้ตัวนี้มันจะออกไปทางขาวเหลืองๆนิดนึงแต่ตัวนี้จะออกไปทางขาวเลยนะครับเบอร์นี้เบอร์10นะครับเบอร์8เบอร์6เบอร์4เบอร์2อะไรเงี้ยลงมานะครับอันนี้ก็มีบอกเบอร์10เบอร์8 6 5 4 3 2ยี่ห้อเนี้ยมีติดนะครับดิงกิเบอร์10นะครับแต่ตัวเนี้ยเบอร์เนี้ยไม่มีนะครับเนี่ยแล้วเบอร์นี้ก็มีตำหนิด้วยนะครับเห็นไหมมันมีตำหนิเป็นจุดๆนะครับตัวนี้ก็มีตำหนิแต่ว่าตัวที่ราคาแพงๆไม่มีตำหนิเลยนะครับพอเราดูหัวตรงหัวมันนะมันจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะลองไขตรงนี้ดูนะครับผมลองตัวยี่ห้อนี้ก่อนนะครับใช้เบอร์6นะครับผมลองไขดูก่อนนะครับแน่นมากลองดูนะครับมันแน่นมากนะครับเนี่ยพอขายเสร็จนะลองดูนะตรงนี้มันก็จะเป็นรอยบี้ๆนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนบ้างนะครับใช้ชุดนี้ดูนะแล้วลองดูชุดนี้ขายได้นะครับคือผมตั้งใจจะถอดตัวคอของจักรยานตัวนี้นะครับอยากจะถอดมาดูว่าลูกปืนมันแตกหรือเปล่านะแต่ว่าผมเคยใช้ชุดนี้ถอดแต่ถอดไม่ได้นะครับถอดจนบี้หมดนะครับโอเคครับหลังจากผมใช้ดูนะครับชุดสีส้มมันจะแข็งแรงกว่านะครับส่วนชุดสีดำตัวนี้ชุดนี้คือชุดที่ราคาถูกนะครับมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่ากับชุดสีส้มนะครับชุดสีส้มเนี่ยผมขายออกนะครับแล้วก็มันก็ไม่สึกเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยผมขายก็ไม่ออกนะครับตัวเนี้ยขายจนตัวเนี้ยมันเป็นรอยตัวประแจมันแหว่งเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยรู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคกว่านะครับแต่มันก็แพงกว่านะครับคุณภาพมันก็จะดีกว่าส่วนอันนี้ราคาถูกจริงอยู่นะครับแต่ว่าคุณภาพก็ตามราคานะครับถ้าใครใช้งานหนักๆก็แนะนำให้ซื้อของดีๆราคาแพงหน่อยนะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อมาใช้ไม่หนักงานไม่เยอะก็ซื้อของถูกๆก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับโอเคครับวันนี้ผมก็มารีวิวแล้วก็มาแนะนำประแจหกเหลี่ยม2ตัวนี้ให้ทุกท่านดูนะครับใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ